สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาตามถนนสาย121เลี่ยงเมืองนะครับจะไปตังกองทรายสี่แยกกองทรายเนาะเข้ามาก็จะมีทางแยกไปบ้านบกหัวจ้างนะครับตามแผนที่เลยครับผ่านบ้านปลาเศร้านะครับจากถนนสาย121นี้นะครับผ่านบ้านปลาเศร้านี่ก็จะมีโค้งเนาะครับถนนก็จะเป็นถนนแยกเข้ามาทางด้านหน้าก็จะมีป้ายบอกนะครับเป็นป้ายชื่อวัดนะครับจากโค้งในเขาเลี้ยวแยกเข้ามานะครับสายมือแยกเข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาพอสมควรนะครับผ่านโรงงานที่เป็นสีฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวานี่นะครับแล้วเราก็จะมาเจอลานโล่งๆเนาะเป็นลานโล่งๆกว้างๆลานซีเมนต์นะครับสูดลานนี้ก็จะมีอันพระพุทธรูปตั้งอยู่นะครับพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่นะครับน่าจะเป็นปางปฐมเทศนานะครับไปพ่อชื่อเพื่อนบอกว่าเป็นพระประธานพรชัยยะมงคลนี่นะครับปางพวกนี้เหมือนปางปฐมเทศนานะครับที่เพิ่นจีบนิ้วอยู่นี่นะครับเนาะองค์พระนี่ก็เป็นปูนปั้นนะครับโอ้ยสีขาวจัดงามนะครับเป็นแบบเชียงแสนสิงห์หนึ่งครับเนาะนั่งบนฐานดอกบัวลักษณะงามครับมาทางขวามือติดกับหัวนี่ก็จะอ่านป้ายชื่อวัดครับวัดเพิ่นว่าชัยมงคลนี่เนาะแล้วก็วงเล็บว่าปักกล้วยนะครับเราก็ลองย้อนปิกมาตังประตูตังเข้าเลยนะครับเป็นประตูตะวันออกนะครับมีหูปั้นยักษ์เฝ้าอยู่2ตนนะครับตนหนึ่งสีแดงตนหนึ่งสีเขียวนะครับบนหัวเสาทั้งสองข้างนี่ก็มีหูปั้นสิงโตนั่งอยู่เนาะตัวซ้ายนี่มีเทพพนมยืนอยู่ตัวนะครับลักษณะของหูปั้นอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะได้รับอิทธิพลเหมือนกับแบบของพม่านะครับมาในการที่จะมาแปลงมาปั้นครับหูปั้นยักษ์เปิ้นก็ถ้าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณก็หาเนาะส่วนนั้นสิ่งตั้งขวามือนี่นะครับก็มีแต่เทพพนมนะครับที่ยืนอยู่แต่เป็นเพศหญิงนะครับเป็นแม่หญิงเนาะตัวองค์ซ้ายเป็นผู้ชายนะครับจากประตูเข้ามาทางด้านใต้นี่จะหันว่ามีอาคารครึ่งไม้ครึ่งปูนด้านบนมีหน้าบันไม้แกะสลักจัดงามครับปุดแกะไว้ลวดลายอ่อนช้อยดีครับส่วนตั้งลุ่มนี่ก็จะเป็นปูนนะครับอาคารของเปิดนี้ก็บ่แน่ใจว่าจะเป็นหอไก่ก็ครับเนาะหอไก่ของวัดหรือเปล่าแต่ลักษณะท่าทางจะเป็นอย่างนั้นนะครับใกล้ๆกันก็จะมีกุฏิทรงสร้างเป็นเหมือนกับอันตึกแถวนี่นะครับเป็นคอนกรีต2ชั้นนะครับระหว่างกำแพงชั้นนอกชั้นในนี่ก็จะมีศาลาอเนกประสงค์เนาะแล้วก็มีซุ้มประตูบริเวณนี้อาจจะเป็นเนื้อที่คิดว่าเพิ่มเติมมาจากของเก่าก็หาเนาะอันเสาทางเข้าชั้นที่2นี่นะครับมีหูปั้นสิงห์นั่งอยู่บนฐานบัวหงายเนาะแล้วก็บริเวณขาสิงห์มีเทวดาอยู่ครับหูปั้นสิงห์กับเทวดากู้นี่นะอู้จัดงามเลยครับลวดลายอะไรอย่างนะครับน่าจะเป็นของเก่าของเดิมเนาะดูแล้วอันแตกต่างจากสิงห์กู้ที่อยู่ตรงหน้านะครับฝีมือลวดลายการปั้นของเปิ้นมีลักษณะเป็นแบบของพม่านั่นนะครับเป็นศิลปะแบบของพม่าน่าจะเป็นพม่าแบบพม่าล้านนาพม่าเชียงใหม่นะครับจะว่าเป็นพม่าแท้ๆเดิมๆเลยก็บ่น่าจะใช่เนาะแต่ว่ามันดูไก่ๆมาทางล้านนาสักหน่อยนะครับลวดลายสัดส่วนไหนของเพื่อนดูมันพอดีเหมาะสมกันนะครับมีความสมดุลสมมาตรนะครับลวดลายต่างๆก็ดูคลาสสิกบ่ต้องแต่งแต้มสีเลยนะครับสีขาวๆบ่ใดนี่ก็ยังจัดงามแล้วครับรายละเอียดของลวดลายไอ้ยังก็ยังสมบูรณ์อยู่นักนะครับน่าจะอนุรักษ์ไว้ให้ดีเนาะครับเป็นหีดเป็นหอยของคนรุ่นต่อไปครับขวามือติดกับประตูตั้งเข้านี่ก็มีอาคารชั้นเดียวเนาะเป็นทรงแบบล้านนานะครับมีจ่อฟ้าใบละกาหางหงอย่างพร้อมนะครับแล้วก็โดยเฉพาะบริเวณหน้าบันแนบข้างนี่เป็นไม้แกะสลักลวดลายเครือดอกพุตานครับปิดทองงามเหลืองอลามเลยนะครับ
ลองเข้าไปดูตั้งในสักหน่อยนะครับเข้ามาตั้งในจะเห็นรูปปั้นพระศรีวลีอยู่ตั้งหน้าเลยนะครับแล้วก็มีกลุ่มพระพุทธรูปอยู่หลังคุณนะครับเนาะพระศรีวลีเพิ่งก็เป็นสีทองนะครับแล้วก็ระหว่างพระศรีวลีกับกลุ่มพระพุทธรูปนี่ก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองขนาดใหญ่เลยครับเป็นอันพระพุทธบาทจำนวน4รอยนะครับเหมือนนั้นพระบาท4รอยที่บนดอยบุญนะครับคล้ายๆกันเนาะบริเวณเสาอย่างนี้ก็มีการเขียนเรื่องราวการแย่งชิงผลมักกะลีผลนะครับแต่ว่าน่าจะมีคนมาเขียนเส้นเพิ่มเติมจากของเก่าเพื่อนกลัวหันบาชัดก็ว่าจะได้เอาปากกาเอาดินสออย่างมาเขียนนึกเห็นชัดๆนะครับว่ามันเป็นจะอี้นะครับเนาะก็มันก็ดีไปอย่างนะครับ ส่วนเสาของตั้งอื่นนี่ก็อาจจะเขียนเป็นทิวทัศน์ธรรมชาติฝีมือช่างพื้นบ้านนะครับบางส่วนก็เขียนให้มันเหมือนกับเป็นลายหินอ่อนนี่นะครับสมัยหินอ่อนสมัยก่อนนี่หินอ่อนก็แป้งเนาะครับเจ้าบ้านเปิดมหูเนี่ยได้ก็เอาสีเนี่ยมาเขียนเป็นลายหินอ่อนไว้เสียเลยนะครับผนังอาคารตรงกลุ่มพระพุทธรูปก็วาดเป็นรูปทิวทัศน์ธรรมชาตินะครับส่วนพระพุทธรูปก็เป็นปูนปั้นฝีมือช่างพื้นบ้านเนี่ยนะครับถ้าดูไปนะบ่ได้อันมีลักษณะเหมือนแบบเจ้าวังอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าสมัยใหม่นะครับดูไปก็คล้ายๆกับของมูลลื้อนะครับของชาวไทยลื้อนะครับส่วนผนังหลังพระประธานนี่ก็วาดเป็นรูปต้นโพดูห่มคลึ้งนะครับมีแมงต่างๆอยู่นะมีสัตว์ต่างๆอยู่บอกว่าจะเป็นนกกาเป็นนั้นแมงที่มันเป็น4ตีน2ตีนไหนนะครับที่เพื่อนเขียนไว้ก็มีหลายอย่างครับต้องก้อยไปพิจารณาดูนะครับเนาะแต่ก็จะทำให้เห็นว่าสมัยก่อนนี้มีนกยางนกอะไรอย่างอยู่ในหนองในน้ำนี่นะครับล่มลื่นเนาะตอนนี้เอามาดูที่ฐานพระพุทธรูปนะครับเพื่อนทำเป็นกลีบดอกบัวหงายนะครับเป็นกลีบดอกบัวหงายซ้อนๆกันเนี่ยลักษณะเป็นเจ้าบ้านเลยนะครับงามไปแหมแบมครับสู่ห้องทางขวานี่จะหันว่าเป็นรูปปั้นของพระสังกัจจายนะครับสีทองนั่งอยู่นะครับขี้ปูมลามอย่างนี้นี่เป็นพระสังกัจจายนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นคนจีนอันนั้นก็จะเป็นแหมอันนึงนะครับฝีมือในการสร้างพระพุทธรูปการวาดภาพตกแต่งต่างๆนี่ก็มีลักษณะเป็นงานท้องถิ่นเนาะรอยพระพุทธพระบาทเองก็มีขนาดใหญ่นะครับทำเป็นหอยซ้อนกัน4หอยนะคงถ้าจะหมายถึงพระพุทธเจ้าถึง4พระองค์นะครับ5พระองค์4พระองค์เนี่ยตอนนี้มา4แล้วเนาะยังค้างแหมองค์หนึ่งนะครับจะหันว่าหอยอันแรกนี่จะใหญ่ขนาดนะครับแล้วก็ก้อยน้อยลงเลยนะครับของอันพระพุทธเจ้าโคดมนี่ก็น้อยนะครับแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าใหญ่กว่ามนุษย์ปกติธรรมดานะครับอันนี้เป็นแบบจำลองนะครับก็เพิ่นก็เป็นเครื่องหมายไว้เนาะครับนอกว่าพระพุทธศาสนามาถึงนี่แล้วเนาะรูปนกอย่างที่เห็นนี่ก็คงจะเป็นอีกานะครับเป็นกาเนาะซึ่งบ้านเราบอกค่อยมีในเรื่องนี้นะครับแสดงว่าแต่ก่อนนี่เคยมีกามีแมงอย่างนักนะครับมีกวางมีอย่างนะครับที่เพิ่นเขียนไว้เนาะมีเสือมีอย่างตัวครับก็น่าอนุรักษ์รักษาไว้นะครับสำหรับที่นี่เนาะจากด้านในอาคารหอยพระบาท4หอยเนี่ยครับเราก็จะเตียวออกมาจะเห็นว่าบริเวณกลางวัดเลยนะครับจะมีวิหารซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างบูรณะนะครับตอนที่เราไปนี่นะครับก็เปิ้นกำลังใส่หลังคาใหม่ก็ครับเนาะตั้งหน้าวิหารนี่ก็มีเสาหงนะครับเสาหงแล้วแขวนตุ้งกระด้างเป็นแมงประจำปีเกิดนะครับเรียงเป็นแลบไว้นะครับเป็นตุ้งกระด้างไม้เนาะแล้วก็หาวบันไดเปิ้นเป็นมังกรคายนาคนี่นะครับเป็นตัวมอมคายนาคนี่ดูจัดงามเหมือนกันนะครับเป็นศิลปะในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะมีการบูรณะมาพ่องแล้วนะครับเนาะพระวิหารนี่ก็กำลังอยู่ระหว่างบูรณะแต่ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เข้าไปดูของต่างๆได้ชัดเจนขึ้นนะครับตอนมีหลังคามีอย่างคุมไว้ก็อาจจะบ่ค่อยชัดเนาะ
ถ้าเข้ามาดูก็จะหันชัดขึ้นมีแสงอาทิตย์ลอดมาให้กอยตัวนะครับบริเวณตั้งในนี่ก็มีเสาสี่เหลี่ยมมีหูปวาดนะครับเป็นนางเมฆขลาล่อแก้วกระคำเนาะส่วนระหว่างเสาแต่ละต้นนี่ก็มีแผ่นไม้ทำเป็นลวดลายหม้อดอกนะครับเป็นหม้อดอกบัวนี่นะครับจะว่าเป็นหม้อดอกปุรณคตะก็น่าจะได้นะครับแต่ดูแล้วเป็นดอกบัวนะครับเรียงเป็นแถวเลยนะครับก็จะทำให้เห็นว่าเป็นการตกแต่งในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะครับลวดลายต่างๆนี่ก็ดูบละเอียดตะใดนะครับแต่ว่าก็มีจังหวะลวดลายสวยงามแบบคนท้องถิ่นว่ากันเถอะบริเวณเสาก็ทำลวดลายเป็นแต้มทองหูบดอกไปนะครับเครือดอกเนาะส่วนบริเวณผนังทางซ้ายมือน่าจะเป็นภาพเขียนสีครับหูพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับจะเห็นถึง3โลกเลยแต่ว่าแปลกตรงที่พระพุทธเจ้าเพิ่นนั่งสมาธิบนดอกบัวนะครับปกติปางเปิดโลกนี้เพื่อจะลงขั้นไดแก้วมาเนาะก็มีข้อน่าสังเกตว่ามีหูแกะสลักเป็นแมงแง่มูนะครับเกาะอยู่ข้างเสาบ่แน่ใจว่าเป็นหนูก็ว่าเป็นนั้นตกโตกับมูนะครับเพราะตัวยังบ่แน่ใจนะครับแต่น่าจะเป็นนั้นกิมมิกนะเพราะว่าเป็นกิมมิกหรือว่าเป็นลูกเล่นของคนศาลาโบราณนะครับศาลาโบราณที่เปิ้นมักจะแฝงไว้ในผลงานนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นรสชาติหนึ่งนะครับของศาลาที่เปิ้นฝากเอาไว้เนาะที่น่าจะมาศึกษานะครับคนสมัยใหม่ก็มาศึกษาได้เนาะโครงสร้างอาคารเดิมส่วนใหญ่จะเป็นสร้างจากไม้นะครับซึ่งชำรุดง่ายเนาะแต่ช่างโบราณก็สามารถที่จะแกะสลักแล้วก็สร้างลวดลายได้ง่ายเหมือนกันสำหรับโครงสร้างที่เป็นไม้นี่นะครับถ้าเป็นเหล็กเนี่ยผมจะรันไปสลักอย่างใดนะครับสมัยก่อนไม้มีนักก็สลักไม้ได้งดงามนะครับเนาะการตกแต่งลวดลายนี่ก็เป็นรูปวาดแล้วก็มีการแต้มทองบางส่วนก็อาจจะเกิดจากการบูรณะตกแต่งเพิ่มเติมตามยุคสมัยนะครับมีรูปมันเจ้าภาพก็ว่าจะได้นะครับมีใส่ในธงในไทยนี่ก็แสดงว่าสมัยกลางๆแล้วนะครับเนาะหลังสงครามโลกอย่างนี้เพิ่นก็นิยมกันอย่างนั้นนะครับนิยมตามแบบสากลนะครับที่จะผูกไทยใส่หมวกอะไรอย่างของเพิ่นตามนั้นนะครับการแกะสลักไม้นี่ก็เป็นเทคนิคที่นิยมในยุคสมัยหนึ่งนะเนื่องจากว่าไม้นี่มันมีนักครับความใกล้ชิดกับวัสดุอย่างไม้นี่ก็ทำให้คนเฮาเนี่ยมีเทคนิคที่อันสามารถจะแกะสลักจะอย่างที่มันงดงามได้นะครับเพราะว่าหูจักนิสัยใจคอกันเนี่ยนะครับเราวางช่างกับอันไม้นะครับเนาะก็ทำให้เฮาสามารถแกะสลักอย่างได้งามเลยครับช่างคนแกะได้จัดงามจังหวะลีลาเพิ่นดีครับของที่นี่นะปกติถ้าอันหลังคาบังไม่เหี่ยก็บ่หันทีเท่าใดเนาะผลงานมูลนี้ก็จะถูกถ่ายทอดเป็นงานสร้างสรรค์ไว้เป็นสมบัติของชาตินะครับซึ่งมันก็สามารถแสดงอัตลักษณ์ของผู้คนในท้องถิ่นได้เนาะผลงานของช่างที่แสดงออกไว้นี่นับว่าสวยงามครับแสดงตัวตนได้บ่น้อยหน้าไปกว่าที่อื่นเลยนะครับสำหรับวัดนี้แสดงว่าคนบ้านนี้สมัยก่อนก็มีฝีมือนะครับเนาะเราเข้ามาดูภายในวิหารจะเห็นว่าอันเสาเปิ้นแบบโบราณนะครับเป็นเสากลมรับโครงสร้างนะครับประตูลักก็เป็นไม้แกะสลักรูปเทพพนมนะครับอยู่ในเถาดอกพุตานครับเนาะฝีมือการแกะสลักนี่อ่อนช้อยสวยงามเลยครับสังเกตดูจะเห็นว่าเปิ้นแกะสลักได้ลึกเลยนะครับเนาะแกะได้ลึกพอสมควรมีรายละเอียดดีนะครับถึงแม้จะผ่านการเวลามาเมินนานนอกจากบานประตูตั้งหน้าแล้วนะครับเฮามากอยประตูตั้งข้างก็จะเห็นว่าเป็นไม้แกะสลักแต่อันนี้ลวดลายจะเป็นเครือกระนกนะครับมีสัตว์ต่างๆอย่างนกอย่างกระรอกแล้วก็มีรูปสลักของพระรามนะครับน่าจะเป็นพระรามแผงสอนนะครับเพราะว่าตั้งลุ่มนี่จะเห็นว่ามีเป็นหนุมานแบกพระรามอยู่เนาะอันนี้จะเห็นว่า
เริ่มหน้าศิลปะมูนี้น่าจะเริ่มได้รับอิทธิพลจากภาคกลางมาแล้วนะครับเพราะว่าลายกระนกเปรียวอย่างนี้ส่วนมากจะเป็นของภาคกลางนะครับบ้านเฮาส่วนมากจะเป็นดอกพุตานเป็นพักกูดนี่นะลายบะแหลมบะเลี่ยมซะใดนะครับแล้วก็เรื่องราวอย่างรามเกียรติ์เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องราวจากภาคกลางมาเนาะแต่จะได้กระจ่างนะครับฝีมือการแกะสลักไม้ที่นี่ของเพื่อนขอนับว่างดงามนะครับลวดลายคมชัดนะครับเนาะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างหางกระรอกเลยนะครับน่าสนใจนะครับเพื่อทำเป็นเปี้ยวไว้งามเลยนะครับตั้งในสูตรของพระวิหารนี่ก็จะมีกลุ่มพระพุทธรูปนะครับซึ่งบริเวณเพดานนี่มีโลหะดุลเป็นลวดลายหงส์ลวดลายมังกรตรงกลางนั่นน่าจะเป็นลายนกยูงนะครับอันนี้เป็นโลหะดุลนะครับหรือพวกเขาว่าต้องนะครับต้องแผ่นโลหะมาเป็นลายแล้วก็ติดคำนี่นะครับอยู่ได้เมินนะครับของหมู่อย่างอีเนาะลวดลายดุลโลหะมูนี่ก็มีความผสมผสานระหว่างลายของคนจีนนะครับแล้วก็ลายไทยเข้าด้วยกันดูแล้วก็น่าสนใจนะครับแสดงถึงอิทธิพลของคนจีนนะครับที่มามีอิทธิพลอยู่แถวนี้นะครับก็เลยมีลวดลายที่เป็นลายจีนผสมลายไทยครับมันก็เป็นยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะครับฐานแท่นแก้วแล้วก็ฐานบัวรองรับพระประธานนี่ก็ตกแต่งด้วยกระจกสีเนาะส่วนองค์พระประธานเป็นปูนปั้นปิดทองนะครับเป็นปิดจนเป็นเงาแวววาวเลยนะครับอันนี้น่าจะบูรณะใหม่นะครับใจทองอย่างหัวน้อมมาติดจนแวววาวแล้วนะครับมีพระพุทธรูปของสาวกหรืออาจจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์อื่นกับบุหุนะครับเนาะอยู่ตรงข้างเป็นปูนเหมือนกันครับปิดทองสวยงามเหมือนกันฝีมือน่าจะเป็นช่างพื้นถิ่นนะครับเพราะว่าหน้าตาดูจะเป็นออกทางไทยหรือเป็นอย่างนี้นะครับโดยรวมก็จะรู้สึกว่าหน้าตาเหมือนคนเฮาเนี่ยนะครับในถ้าเป็นเจ้าบ้านเปิ้นปั้นนะครับส่วนผนังตั้งหลังองค์พระประธานนี่เปิ้นเขียนเป็นรูปต้นโพใหญ่เลยครับมีสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่นะมีกระรอกกระเตนกเก้านี่นะครับมีอะไรอย่างมีเก้งมีกวางอะไรอย่างอยู่ตรงในด้วยนะครับนี่เรามาสังเกตว่าปลายนิ้วปางชนะมารมีลักษณะเสมอกันนะแต่ว่าแตะกับพื้นนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของบ้านเฮานะครับฐานบัวก็ประดับกระจกนะครับอย่างที่ว่าไปตะกี้เนาะก็หวังว่าการบูรณะพระวิหารนี่ก็จะเสร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับก่อนที่แสงแดดฝนลมเนาะอย่างก็จะมาใกล้ๆนี้แล้วนะครับจะเข้าภาษาแล้วฝนลมก็จะมานะครับก็จะทำให้มันเสียหายได้ง่ายเนาะแล้วก็บริเวณผนังทั้งบนจะเป็นเรื่องราวพุทธประวัติส่วนทั้งลุ่มเป็นเรื่องราวทศชาติตอนพระเวสสันดรนะครับที่เพิ่นเขียนไว้เนาะก็ทางวัดก็พยายามเอาพลาสติกอย่างมาโป๊กเต็มที่แล้วนะครับองค์ประกอบโดยรวมของศิลปกรรมที่ตกแต่งวิหารแห่งนี้ก็นับว่ามีความสวยงามทรงคุณค่าบ่น้อยเลยนะครับสมกติเจ้าหมู่สมาชิกเพิ่นบอกว่าขอมาก้อยสักน้อยเตอะวัดปักกล้วยนี่นะเนาะก็มาแล้วก็งามเต้นะครับเขาก็ลงจากวิหารมาตั้งใต้สักน้อยนะครับทางด้านหน้าวิหารนี่ก็จะมีหอพระอุปคุตตั้งอยู่นะครับเพื่อนนิยมเอาหอพระอุปคุตมาตั้งหน้าวิหารนะครับแต่ว่ารูปปั้นพระอุปคุตที่นี่ก็ดูแปลกตาสักน้อยนะครับเพราะว่าเปิ้นหันหน้าไปทางซ้ายมือของเปิ้นทางขวามือของเฮานะครับปกติเฮาจะเห็นเปิ้นหันหน้าไปแหมเพิกนึงนะครับแล้วก็เปิ้นก็อุ้มบาทไว้ตัวนะครับสำหรับพระอุปคุตที่นี่ทาสีเหมือนจริงเลยนะครับองค์จัดใหญ่ครับใครจะมาปูจาก็ได้นะครับมาทำบุญไหว้พระอุปคุตมีปลาเงินปลาทองอะไรอย่างพร้อมเอามากอยกำยันแล้วก็ลวดลายแกะสลักหน้าพระวิหารกำนะครับมีความสวยงามแล้วก็
จังหวะลีลาของเปิ้นลายเปิ้นขนาดของลายเปิ้นนี่ก็ดูสมส่วนกันดีนะครับน่าจะเป็นของเก่าของโบราณในบางอันนี่นะครับส่วนบางอันอาจจะมีการประหองว่าบูรณะขึ้นมาพ่องเองนะครับแต่โดยรวมงดงามเลยครับเตียวต่อครับมาดูนะครับจะเห็นว่าประตูวิหารนี่มีเพียงประตูเดียวเนาะแต่ว่าเปิ้นเอาประตูข้างเนี่ยมาไว้ข้างวิหารเลยนะครับไม่ได้ไว้ข้างประตูหลักเนาะแล้วก็มีขั้นใดขึ้นแปลงเป็นขั้นใดโก้งอันนี้น่าจะมาทำสมัยใหม่ก็ว่าของเก่าก็บ่แน่ใจนะครับที่ขั้นใดมองโก้งนี่นะทางซ้ายมือนี่มีกุฏิพระเนาะแล้วก็เป็นสถานที่ที่เฮามาทำบุญได้นะครับเตียวกายมาก็จะหันว่าช่องหน้าต่างนี่ตังบนเพิ่นทำเป็นซุ้มแบบง่ายๆนะครับตรงกลางมีธรรมจักรปั้นขึ้นมาเป็นแบบนูนต่ำนะครับเป็นธรรมจักรกุบาลเหมือนกันนะครับหลังวิหารก็จะมีพระธาตุนะครับพระเจดีย์หรือพระธาตุนี่เป็นรูปทรงแบบพม่าที่ยังคงสภาพองค์ประกอบสวยงามไว้ได้จัดดีแล้วครับมีหัวเตี้ยๆอยู่รอบตัวนะครับหลังพระวิหารนี่ตกแต่งด้วยกระจกสีมีหูแปะแล้วก็ซุ้มพญานาคด้วยนะครับด้านทิศตะวันออกของพระธาตุนี่ก็มีซุ้มพระเจ้าทันใจครับถ้าเราแงะมาดูนะครับจะเห็นมีซุ้มพระเจ้าทันใจเพิ่นเขียนไว้ว่าพระเจ้าทันใจทรงปรารถนาอีนะครับซุ้มนี่ก็เหมือนอุโมงค์เข้าไปเนาะผนังตั้งหลังตั้งในซุ้มนี่ก็จะใช้กระจกเงาสีขาวทำเป็นรูปเหลี่ยมเพชรนะครับส่วนองค์พระพุทธรูปนั้นทาสีทองเลี่ยมมับเลยนะครับเป็นอันพระพุทธรูปปูนนี่นะครับจัดงามครับฐานดอกบัวเบิ้นก็จัดงามบริเวณใกล้ๆกันนี่ก็มีพระพุทธรูปปางลีลาตั้งอยู่นะครับก็เป็นปางลีลาเนาะอันนี้เนาะแล้วก็เขาก็จะหันว่ามีพระธาตุทรงระฆังคว่ำนะครับตั้งบนฐานบัวหงายซึ่งเป็นอันศิลปะแบบของพม่านะครับตั้งบนก็เหนือป้องชะไหนนี่ก็จะทำเป็นลวดลายแบบบัวคว่ำบัวหงายนะครับหับส่วนยอดชัดอย่างตามแบบของศิลปะพม่าเลยนะครับบริเวณองค์พระธาตุนี่ก็จะเป็นที่เป็นองค์ระฆังนี่ก็ตกแต่งลวดลายกาบสีทองพ่องนะครับพื้นหลังก็ติดกระจกเงาเนาะนอกจากนั้นด้านทั้ง4ของพระธาตุนี่ก็จะมีซุ้มแบบพม่านะครับทางในมีพระพุทธรูปยืนดูลักษณะแล้วก็น่าจะเป็นแบบพม่านะครับแต่ว่าอาจจะมีการบูรณะมาพ่องก็รูปแบบมันก็เลยไก่ๆไปสักหน่อยนะครับเป็นปนๆนี่นะครับเนาะงานปูนปั้นประดับพระธาตุแล้วก็รูปสิงห์บริเวณนี้ก็ยังมีความสมบูรณ์นะครับแล้วก็รักษารูปแบบซึ่งมันเป็นแบบพม่าล้านนาเชียงใหม่เขาได้อย่างดีนะครับแต่ก่อนนี้จะหันมีแบบนี้นักหลายวัดหลายวาครับมาเดียวหลายวัดเพิ่งก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาบูรณะไปจนบ่เหลือเข้าเดิมไปเลยก็มีนะครับแต่อันนี้เพิ่นก็ทำรักษาไว้อย่างเก่านะครับจัดดีก็จะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้นะครับว่าสมัยหนึ่งยุคหนึ่งก็เป็นลักษณะแบบนี้รูปแบบการตกแต่งแบบนี้นะครับมีความน่าสนใจเนาะมีรายละเอียดที่งดงามควรค่าแก่การเก็บรักษาไว้ครับมีลูกเล่นมีกิมมิกมีหูปคนหูปยังหนังจี้นิ้วพ่องเงี้ยนะครับเป็นแมงนั่นแมงนี้อยู่ในซุ้มในอย่างอันนี้เป็นอันลักษณะที่สนุกสนานที่เปิ้นใส่ไว้ในศิลปกรรมนะครับอันนี้น่าจะมีการเก็บรักษาศึกษาสืบกันไปนะครับเนาะสำหรับพระธาตุเจดีย์สมัยนี้เพิ่นก็เน้นที่ความเข้มขลังนะครับบ่ค่อยมีอะไรอย่างจุกจิกเนาะการวางผังของสิ่งก่อสร้างและสิ่งตกแต่งทำในรูปแบบสมมาตรกันนะครับต่อๆกันทุกด้านนะมีความแตกต่างกับเพียงบางจุดนะครับที่อาจจะเสริมมาอย่างมีอันกูกระดูกพ่องมีอย่างพ่องเพิ่มเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับมันก็น่าจะเป็นของที่เพิ่มมาในตอนหลังนี้นะครับแต่โดยมากแล้วก็จะเป็นรูปทรงที่สมมาตรนะครับเตียววนดูรอบนี่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนกันทั้ง4ทิศเลยนะครับติดกับพระธาตุมาทางเหนือนี่เขาก็จะหันมีอาคารพระอุโบสถหรือว่าอันโบสถ์นี่นะครับตั้งหลังมีพระธาตุน้อยๆตั้งอยู่เนาะแล้วก็มีซุ้มโค้งยื่นออกมาจากอาคารตัวนะครับ
ถัดอาคารหลังนี้มาสักน้อยนะครับเราแวะมาดูตรงนี้ก่อนจะหันว่าเป็นอาคารเล็กๆนะครับทางในมีบ่อน้ำนะครับมีป้ายเขียนตัวนะครับว่าเป็นบ่อน้ำติ๊บอีนะครับโคตมะมงคลนี่นะบ่อน้ำติ๊บอันนี้ลองเข้าไปกอยครับเปิดมือไม่ยิงเข้ามาอีนะครับอาคารนี้ก็เปิดประตูเข้ามาได้ในบ่อก็มีน้ำบาเลิกนะครับน้ำอยู่จัดนักเลยนะครับบ่อรักษาไว้อย่างดีน้ำใสสะอาดนะครับมีรูปถ่ายไว้นะครับหัวตู้เจ้านี่เป็นไผ่เนาะแต่ว่าอาจจะเป็นนั้นบ่อเก่านะครับที่เพิ่นถ่ายไว้ว่าลักษณะบ่ออันเดิมเป็นอย่างอีเนาะครับอันนี้ก็บูรณะพัฒนามาให้ดีงามอย่างอีเนาะครับใครได้น้ำติ๊บก็มาเอาเนอะจากตั้งหลังนี่เขาก็สามารถติวมาตั้งเหนือนะครับตามแนวอาคารพระอุโบสถนี่นะครับจากเห็นว่าแนวอุโบสถเนี่ยจะมีหัวเตี้ยๆซึ่งเปิ้นเอาไว้แสดงเขตของอุโบสถนะครับบางที่เปิ้นแปลงไว้สูงบางที่ก็แปลงไว้หมอกว่าบ่ฮื้อแมงอย่างเข้าไปได้หูอันเนาะแม่ย่าไม่ยิงก็บ่ฮื้อเข้าไปนะครับก็ฮู้กันเองสำหรับคนบ้านเฮาเนาะหน้าโบสถนี่ก็มีมากรคายหน้าก็ว่าอันตัวมอมคายหน้าเป็นฮาวบันไดนะครับรูปร่างสวยงามพอสมควรเลยนะครับโบสถเพิ่งก็ตกแต่งลวดลายด้วยปูนปั้นอย่างงดงามนะครับก็ประตูทางเข้านี่เป็นก็ทำเป็นทรงปราสาทตังบนมีซุ้มพญานาคนะครับตรงกลางมีรูปปั้นของพระพิฆเนศนะครับอันนี้เปิ้นมีพระพิฆเนศตั้งอยู่เนาะในมือก็กำซ้ำงามซ้ำตีศูนย์อย่างพวกหูนะครับบานประตูนี่เป็นไม้แกะสลักสีทองหูพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับส่วนครุฑนี่ก็ยุดนาคไว้ถึง2ด้านเลยนะครับนี่ก็มีแต่พระนารายณ์นะครับเตียนเปิ้นขี่ครุฑนะครับเนาะก็เลยเดาได้เลยว่าเป็นพระนารายณ์ครับติดคำไว้จัดงามเนาะอันนี้มีโอกาสดีเราสามารถเปิดเข้ามาได้นะครับเข้ามาจะเห็นว่าด้านในพื้นที่ของอาคารนี้ปูด้วยหินอ่อนคนดูนึกว่ามันเปื้อนไม่ใช่นะครับมันเป็นหินอ่อนครับแล้วก็บริเวณกลางห้องมีตำแหน่งที่เปิ้นวางลูกนิมิตไว้นะสุดห้องมีซุ้มทรงปราสาทครับตังบนเป็นโครงพญานาคนะครับส่วนยอดเป็นทรงเหมือนทรงพระธาตุนี่ครับพระเจดีย์นี่เป็นยอดนะครับลวดลายแกะสลักไม้บริเวณซุ้มโกงนี่ก็อ่อนช้อยสวยงามครับจังหวะลีลาของเปิ้นนี่งามนะครับด้านหลังซุ้มเป็นห้องโก้งหลังคาโก้งนะครับห้องนี้ก็คงเป็นส่วนที่ยื่นออกไปหลังอาคารนะครับทางในมีพระพุทธรูปเจียงแสนตั้งอยู่ครับลักษณะงดงามครับสำหรับพระพุทธรูปองค์ทางในปุ่นนะครับมีแต้นแก้วทำเป็นเกล็ดไว้นะครับสีต่างๆเนาะโอ้งามครับสำหรับคนที่เป็นไม่ใหญ่ไม่ยิงเข้ามาทางในบ่ได้ก็มาดูทางเนี้ยนะครับเนาะว่าผนังทางในเพื่อนนี่ก็เรียบทาสีขาวมีการตกแต่งภาพเขียนลวดลายใดๆเนาะครับแสดงถึงความสมรรถะเนาะครับเนาะด้านข้างของโบสถนี่ก็ติดกับบริเวณพื้นที่ของพระธาตุตั้งนอกคุณนะครับใจแนวกำแพงห่วมกันเนาะมีทางเตียวเข้าออกได้นะครับเป็นช่องทางเตียวเข้าออกได้ตุเจ้าอย่างเพื่อก็สามารถเตียวผ่านตรงนี้ได้นะครับไม่แย่ไม่ยิงก็บ่ต้องเตียวนะครับกรอบหน้าต่างของโบสถเปิ้นก็ทำเป็นซุ้มทรงปราสาทเหมือนกับประตูนะครับประดับตกแต่งลวดลายปูนปั้นเหมือนกันนะครับส่วนบานหน้าต่างเป็นไม้แกะสลักเนอะแกะสลักเป็นนั้นเกี่ยวกับเรื่องราวของพระพุทธเจ้านี่นะครับมีปางอะไรอย่างปรินิพพานพ่องนี้นะครับเป็นตัดสรู้พ่องแต่ละช่องก็บ่เหมือนกันครับตั้งเหนือนี่จะเห็นมีศาลาอเนกประสงค์ด้านข้างทิศตะวันออกเนี่ยนะครับจะมีสระน้ำขนาดใหญ่นะครับด้านข้างทิศตะวันออกของศาลานี่นะครับบ่แน่ใจว่านี่เป็นสระอะไรหยังเนาะครับแต่ก็เป็นสระน้ำใหญ่เลยหิมสระน้ำนี่ครับก็จะมีหอเสื้อวัดนะครับตั้งอยู่2หลังครับที่เห็นเนี่ยนะครับหลังหนึ่งทำจากไม้อันนี้อาจจะเป็นหอเก่ากันมาเนาะ
หอเก่าหอแก้วเปิ้นนะครับก็ยังคงสภาพดีนะครับแต่ว่ารู้สึกเป็นแบบบ้านๆดีนะครับเป็นแบบพื้นบ้านดีส่วนที่เปิ้นแปลงใหม่จะอยู่ตั้งข้างนะครับทำจากปูนเนาะเปิ้นก็ประดับด้วยปูนปั้นงดงามมีรูปแมงรูปหยังใส่ตัวนะครับเป็นหอที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ข้างในมีเครื่องใช้ก็อย่างสำหรับอันหอเสื้อวัดที่เปิ้นเอาไว้นะครับมีหมอนมีอย่างตัวเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนบ้านเฮานะครับที่วัดต่างๆต้องมีหอเสื้อวัดเนาะก็เป็นเทวดารักษาวัดนะเพิ่นว่ากันอย่างนั้นนะครับชื่อว่าป่านี่สังเตือเฮาก็ดูเหมือนว่ามันจะรกจะน่ากลัวนะครับเหมือนจิตใจของเฮาที่รกเรือโดยกิเลสนะครับย่อมอุดมด้วยทุกข์อย่างน่ากลัวเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านมีความสุขสวัสดีนะครับจากลุงตีโวครับสวัสดีครับ